ฉีดเสี่ยงดูได้นะคะ3 กล่อง 100เปรี้ยวพอดีเลยครับเปรี้ยวกำลังอร่อยเลยจ้าเปรี้ยวไม่มากนะครับ ยอมีนะครับไม่ใส่แป้งเลยจ้าบอกไหมจ๊ะเปรี้ยวพอดีนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้ะรสเปรี้ยวหวาน จ้าจะรู้ แต่คุณแม่งเล่นหยามหน้าเลยคุณเอาตรงนี้เลยอ่ะนู่นคนนู้นอยู่โอ้คุณกดตรงนี้เลยอ่ะคนนู้น3 6 9ประมาณ10เยอะๆครับผม จ้าเดี๋ยววันนี้คุณพี่วันนี้ผมรู้แล้วว่าต้องมีพี่มีนี่ยอมีนะครับไม่ใส่แป้งเลยจ้าบอกแล้วไม่ใส่แป้งเลยจ้าไม่ต้องเลยครับผมพอเผาแล้วคลิปนี้ก็พกไว้ก่อนนะจ้าลูกค้าปลาตัวไข่ที่ตัวไข่จะจัดต่อวันนะคะเจ้าแรกของตลาดน้ำคลองเราจะยอมทานที่กับบ้านตักกันได้จ้าประกอบไปไหนอ่ะ ประกอบห้องน้ำครับใช่ครับกระปิเปียกเรือนี้ครับลูกค้าบอกว่าเราหยุดงานไงพอเขามาเจอเขาก็แบบอยากกินมาก
เอาไปก่อนก็ได้นะคะ เกิน3 วันถ้าเกิดเดี๋ยวมันจะไม่งาม แต่วันนี้แห้งนะพี่ถ้าพูดถึงอ่ะมันจะไม่ค่อยดีไงเอาวันนี้เลี้ยงไหมคะ ป้อนได้ป้อนป้อน สวัสดีครับ โมน้ำปลาหวานไหมครับกะปิวัวกะปิหวานน้ำปลาหวานปลาร้ากะปิแห้งครับน้ำไปปลาแห้งนะครับ ขอบครับ ค
บอกเราอ่ะทางนู้นอ่ะ ข้าวหมูย่างครับจานไหนหยิบเลย เท่าไหร่นะ 270 บาท หายไปแล้วครับ หอยหวานหอยแครงแมงดายำเชิญตรงนี้เลยจ้าสดใหม่นะคะ รับรองเลยจ้าทำได้เลยบาย ยูโบทัวร์ เปียกอยู่ ไม่ใช่ป่ะ ขนมอร่อยหวานมันจ้า นี่ปลาเผาไก่ย่างส้มตำทอดอร่อยที่คนสวย วางนั่งได้นะคะใกล้เที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวเรา เ
เลยจ้าสมัยปลาเผาเชิญได้